กลับมาพบกับมัมส์คุกกิ้งอีกครั้งค่ะวันนี้มีเมนูย่อยง่ายจากปลามาฝากกันด้วยน้องๆหนูๆรับประทานได้ง่ายแน่นอนประโยชน์เยอะขนาดนี้ไปดูเมนูปอปลาซุปข้นสำหรับหนูน้อยวัย6 เดือนขึ้นไปกันเลยค่ะเริ่มที่ตั้งน้ำซุปให้ร้อนก่อนค่ะพอน้ำซุปร้อนดีแล้วนะคะใส่เนื้อปลาแซลมอนผักกวางตุ้งแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเนื้อปลาแล้วก็ผักจะสุกนิ่มตรงขั้นตอนต้มนี่ต้องระวังนะคะต้มให้สุกนิ่มเลยนะเพื่อให้หนูน้อยทานง่ายนั่นเองค่ะจากนั้นนำใส่เครื่องปั่นค่ะปั่นจนส่วนผสมละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมป้อนหนูน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้นะคะใน Mom's Cooking ค่ะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ